สวัสดีค่ะ วันนี้แสงธรรมะนำใจเล่าเรื่องจะพาทุกท่านดำดิ่งสู่โลกแห่งอนัตตาโลกที่เรามองเห็นสัมผัสรับรู้จะเป็นเพียงเงาสะท้อนของจิตที่หลอกลวงตัวเองจริงหรือไม่และพระพุทธเจ้าของเราให้ความหมายกับสิ่งต่างๆนี้ไว้อย่างไรและคำว่าไม่มีอะไรคือคำตอบที่มนุษย์พยายามหลีกเลี่ยงมาโดยตลอดอนัตตาคือความไม่มีที่ไม่มีจุดจบโลกที่ว่างเปล่าจริงๆอย่างนั้นหรอวันนี้จะเล่าให้ฟังค่ะเพราะบางทีการยอมรับว่าไม่มีอะไรอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ที่แท้จริงมีชาวพุทธสมัยพุทธกาลคนหนึ่งที่ปฏิบัติและเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดีคือนางมัลลิกาชื่ออาจไปคล้ายกับพระมเหสี พระนางมัลลิกาเทวีของพระเจ้าประเสนที่โกศลแต่เป็นคนละคนกันค่ะนางมัลลิกาผู้นี้เป็นภรรยาของพันธุละเสนาบดีในกรุงสาวัตถี พระเจ้าประเสนที่โกศลทรงเข้าพระทัยผิดคิดว่าพันธุละเสนาบดีกับลูกชายอีก32คนจะก่อกบฏจึงทรงให้ทหารไปจับมาประหารแม้นางมัลลิกาจะทราบว่าสามีและลูกชายอันเป็นที่รักต้องจากนางไปในวันนี้แต่นางก็ยังประคองจิตเพราะเชื่อในคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงแม้สามีและลูกชายของเธอต้องจากเธอไปในวันใดวันหนึ่งพระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องไม่ให้ยึดติดกับสิ่งต่างๆเพราะเป็นทุกข์ไว้หลายพระสูตรดังในวิสาขาสูตรนางวิสาขาร่ำไห้เพราะสูญเสียหลานสาวอันเป็นที่รักไปพระพุทธองค์ตรัสเตือนสตินางว่าหากคนที่เธอรักตายทุกวันเธอต้องร้องไห้ด้วยความทุกข์แบบนี้ทุกวันนางจึงได้สติและละวางจากความเศร้าโศกได้แล้วมองเรื่องการพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ควรยึดติดคนที่ยึดติดจนกลายเป็นทุกข์ก็มีอยู่หลายคนเช่นหญิงชื่อว่าปตาจารากลายเป็นบ้าเพราะยึดติดว่าสามีลูกและครอบครัวของนางตายจากนางไปหมดหรือนางกิสาโคตมีที่พยายามตามหาผู้วิเศษชุบชีวิตลูกชายให้ฟื้นทั้งที่จริงแล้วคนตายไม่สามารถฟื้นได้การไม่คิดยึดติดในสรรพสิ่งทั้งที่เป็นตัวเองโดยสมมุติสัจจะและสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเองโดยปรมัตถสัจจะย่อมทำให้เกิดสุขเพราะจิตจะไม่มัวหมองการที่จิตมัวหมองนั้นจะเกิดความทุกข์เช่นกลายเป็นคนร่ำไห้การที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไม่ให้ยึดติดเพื่อให้เข้าใจความจริงที่ว่าทุกสิ่งตกอยู่ในกฎของไตรลักษณ์ทั้งสิ้นการเข้าใจในไตรลักษณ์เท่ากับว่าเป็นผู้มีปัญญาเมื่อเข้าใจอย่างถ่องแท้ย่อมสามารถบรรลุธรรมได้และทำลายบ่วงโซ่ปฏิจจสมุปบาทได้อย่างง่ายดายพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าไม่มีสิ่งใดหนีพ้นไปจากไตรลักษณ์ได้หมายความว่าทุกสิ่งล้วนตกอยู่ในสามัญลักษณะ3ประการได้แก่อนิจจังทุกขังและอนัตตาพระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องนี้เป็นครั้งแรกแก่ปัญจวัคคีย์หลายท่านอาจสงสัยว่าพระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องธรรมะจักกัปปวัตนสูตรแก่ปัญจวัคคีย์มิใช่หรือโกณฑัญญะยังเกิดมีดวงตาเห็นธรรมและบวชเป็นพระภิกษุในที่สุดข้อมูลเหล่านี้ถูกจริงค่ะแต่ตั้งข้อสังเกตว่าธรรมะจักกัปปวัตนสูตรกล่าวเพียงว่าโกณฑัญญะบรรลุธรรมแล้วปัญจวัคคีย์ที่เหลือจะบรรลุธรรมตอนไหนซึ่งคำตอบมีอยู่ในอนัตตลักขณสูตรพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องขันธ์ห้าเป็นอนัตตาขันธ์ห้าอันประกอบด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณคำสอนนี้ทำให้ปัญจวัคคีย์ที่เหลือบรรลุธรรมทำไมพระองค์จึงตรัสเช่นนั้นสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์แสดงความหมายของอนัตตาไว้ว่าไม่ใช่อัตตาไม่ใช่ตัวตนหมายความว่าอนัตตาเป็นสิ่งตรงข้ามกับคำว่าอัตตาซึ่งหมายถึงตัวตนหรือที่ท่านพุทธทาสภิกขุมักเรียกว่าตัวกูของกู
อนัตตาจึงหมายถึงไม่ใช่สิ่งที่เป็นของเราพระองค์ตรัสถึงเรื่องอนัตตาไว้ว่าเหตุผลสำคัญที่พระพุทธเจ้าถือว่าขันธ์ห้าเป็นอนัตตาเพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงอนิจจังและเป็นทุกข์มีความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดาเพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่เป็นไปตามอำนาจความปรารถนาของเราถ้ามันเป็นอัตตาของเราเราต้องสามารถบังคับบัญชาให้มันเป็นไปตามความปรารถนาของเราได้อุปาทานปริตัสนาสูตรก็เป็นอีกพระสูตรที่พระองค์ตรัสถึงเรื่องอนัตตาไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลทั่วไปที่ยังไม่ได้เรียนรู้เรื่องโลกย่อมเห็นว่าขันธ์ห้านั้นเป็นของเราเป็นตัวตนของเราสำหรับพระอริยบุคคลในพระศาสนาย่อมพิจารณาเห็นแล้วว่าขันธ์ห้านั้นไม่ใช่ของเราไม่ได้เป็นตัวตนของเราและในเมื่อเราหลงอยู่ในโลกที่ว่างเปล่านี้กับปีที่ผ่านๆมาก็หมดไปแต่ละวันแต่ละชั่วโมงมันกลายเป็นอดีตไปอย่างรวดเร็วปีที่แล้วมันก็จริงจังเวลาเราอยู่ในสภาวะที่มันเป็นปัจจุบันมันก็ดูมีจริงจังขึ้นมาพอมันผ่านมาไม่กี่ชั่วโมงก็เหมือนฝันไปแล้วปีกลายนี้เหมือนความฝันเท่านั้นเองผ่านไปหมดแล้วเรียกร้องเอาคืนก็ไม่ได้มันไม่เฉพาะแต่ละปีที่หายไปแค่เดือนที่ผ่านมาหรือเวลาที่ผ่านมาเราก็เรียกร้องเอาคืนไม่ได้แล้วเวลาล่วงไปอย่างรวดเร็วตอนที่เราอยู่ในสถานการณ์ตอนนั้นก็ดูเหมือนจริงจังมากเลยแต่พอเหตุการณ์มันผ่านไปมันก็เหมือนฝันไปเท่านั้นเองปีนี้ต่อไปมันก็จะเป็นแบบเดียวกับปีก่อนมันหมดไปสิ้นไปเรื่อยๆมันคล้ายๆความฝันดูเหมือนจริงจังแต่พอตื่นขึ้นมาหลุดออกจากโลกของความฝันพ้นจากระยะเวลาที่ฝันมันก็ไม่มีอะไรเหลือแล้วว่างเปล่าเวลาเราอยู่กับปรากฏการณ์แต่ละขณะเรารู้สึกจริงจังมีความสุขบ้างมีความทุกข์บ้างก็รู้สึกว่าเป็นของจริงแต่พอมันผ่านไปแล้วมันก็ไม่มีความหมายอะไรเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วชีวิตเรากระทั่งในขณะนี้มันก็เหมือนเราฝันอยู่หาสาระแก่นสารอะไรจริงจังไม่ได้พอคิดว่ามันจริงจังสภาวะที่กำลังปรากฏอยู่มันก็มามีอิทธิพลเหนือจิตใจเราจิตใจเราเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแทนที่เราจะต้องรอจนวันคืนล่วงไปแล้วค่อยเห็นว่าอดีตไม่มีสาระแก่นสารเรามาฝึกอยู่กับปัจจุบันจนเห็นว่ากระทั่งปัจจุบันนี้ก็ไม่มีสาระแก่นสารอะไรจริงจังโลกนี้มันว่างเปล่ามาแต่ไหนแต่ไรเราไปหลงกับมันเราก็รู้สึกว่ามันมีจริงไปวุ่นวายกับมันเริ่มตั้งแต่คิดว่าตัวเรามีอยู่จริงๆพอตัวเรามีอยู่สิ่งที่แวดล้อมตัวเราก็มีอยู่โลกทั้งโลกก็เลยมีอยู่กลายเป็นของมีจริงไปหมดแต่ถ้าเรามองลงมาในตัวเราเองนี้เห็นขันธ์ห้ามันว่างเปล่าไม่มีตัวมีตนอะไรที่แท้จริงสิ่งที่แวดล้อมกายนี้ใจนี้อยู่ก็หาสาระแก่นสารอะไรไม่ได้โลกทั้งโลกก็ไม่เห็นมีความหมายอะไรเท่าไหร่ก็เป็นแค่ปรากฏการณ์ที่เคลื่อนไปเรื่อยๆมีความเคลื่อนไปความเคลื่อนไปก็ทำให้เกิดเวลาขึ้นมาเราก็ภาวนาอยู่กับปัจจุบันเรียนรู้ความจริงในปัจจุบันนี้บ่อยๆจะได้เห็นความจริงว่าสิ่งที่เรียกว่าตัวเรานั้นมันมีอยู่จริงหรือไม่จริงมีสติระลึกรู้ลงในร่างกายมีจิตที่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูพอสติระลึกรู้ลงที่กายก็จะเห็นว่าร่างกายเป็นแค่ธาตุของโลกมีธาตุไหลเข้ามีธาตุไหลออกตลอดเวลาไม่ใช่ตัวเราของเราที่แท้จริงมันเป็นของที่ยืมโลกมาใช้ชั่วครั้งชั่วคราวความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์มันก็เกิดขึ้นตอนมีการกระทบอารมณ์ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์ความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์ความรู้สึกเฉยๆก็เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมีการกระทบอารมณ์เขาเรียกว่ามีผัสสะก็เป็นปัจจัยให้เกิดเวทนาในขณะที่ตามองเห็นหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสมันมีเวทนาอันเดียวคือไม่ทุกข์ไม่สุขอะไรเฉยๆเว
เวลากายกระทบอารมณ์มันมีเวทนาได้สองอันมีสุขมีทุกข์ได้แต่เวลาใจของเรากระทบอารมณ์มีเวทนาได้สามอันคือสุขทุกข์เฉยๆลำพังตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสมันยังไม่มีความหมายที่จะทำให้จิตใจของเราสุขหรือทุกข์ขึ้นมา